ที่ยวชมน้ำตกถ้ำบอนบ้านแปดอุ้มตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีอันนี้จะเป็นน้ำตกถ้ำบอนค่ะสามารถมาเที่ยวชมได้นะคะที่วัดป่าเจริญธรรมข้างล่างจะเป็นน้ำตกถ้ำบอนค่ะชั้นกลางของน้ำตกค่ะที่นี่เขาเรียกว่าเอาไม้มาค้ำหินช่วยกันค่ะ